ดูเหมือนว่าใกล้เมษาเข้ามาทีไรงานนอกจะเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใกล้หยุดยาวสงกรานต์นะคะหลายๆโรงงานหลายๆสถานที่นะคะก็จะทยอยเคลียร์ของออกค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเคลียร์ของนะคะสามารถจองคิวเข้ามาได้เลยจ้ะและลูกค้าที่จองคิวมาแล้วนะคะตอนนี้กำลังจะรันงานตามคิวเลยค่ะทุกคนช่วงนี้ออกไปข้างนอกเกือบทุกวันเลยงานล่าสุดเมื่อวานก็คือเป็นไซต์งานค่ะเศษเหล็กประมาณ10 ตันนะคะ2 วันก่อนเป็นโรงงานค่ะไปเอาเครื่องจักรเก่านะคะทุกคนไตรมาสแรกของปีนี้นะคะเดินสายโรงงานบริษัทอู่ซ่อมรถแล้วก็บ้านรวมถึงสถานที่ต่างๆลำพูนเชียงใหม่สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยจ้ะนัดดูหน้างานก่อนได้จ้ะ